มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบและกุญแจไขความสำเร็จเกาะติดทิศทางการเมืองการลงทุนเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศพบสวัสดิ์หอรุ่งเรืองวสันต์เบนซ์ทองหล่อจุตินันท์พิรมภักดีใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8:00 น.ดำเนินรายการโดยโยธินตรังคินีนาถทาง FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์เบนซ์ทองหล่อลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็กบัตร MX รูดเงินดาวได้ 25% ผ่อน 10 เดือนไม่เสียดอกวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 62 จะเอารถเอาอะไรมาแลกก็ยอมพลอยจะไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าเป็นอันขาดเราอยู่ทุกวันแล้วครับแค่คุณเปิดโลกกว้างขึ้นพบมิตรภาพที่หลากหลายที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่งที่ความสุขมีไว้แบ่งปันไปเปิดด้วยกันกับเราสิ่ง Discover 500 Galapagos แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนสิ่ง Discover 500 แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนเบนซ์ทองหล่อลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็กบัตร MX รูดเงินดาวได้ 25% ผ่อน 10 เดือนไม่เสียดอกวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 62 จะเอารถเอาอะไรมาแลกก็ยอมพลอยจะไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าเป็นอันขาดเราอยู่ทุกวันแล้วครับส่ง EMS กับไปรษณีย์ไทยสามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอนส่งของมั่นใจตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่าน call center ไปรษณีย์1545ตอนนี้เราอยู่ที่ทับขวัญรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวคุณตาลจะเป็นไกด์กิติมศักดิ์พาเรามารู้จักที่นี่ทั้งหมดเลยนะฮะที่นี่เห็นบอกพื้นที่มากกว่า6 ไร่นะฮะใช่ค่ะก็คือเราพัฒนาเป็นบ้านเรือนไทยโดยเป็นเรือนไทยหมู่ล้อมรอบด้วยอาณาจักรของสระบัวเราใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานนะคะเพราะว่าเรามีให้บริการการจัดงานแต่งงานแบบไทยๆครบวงจรที่นี่ด้วยแขกที่มาพักก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศความร่มรื่นของทั้งหมดเลยนะคะเข้ามาอยู่ในนี้เหมือนอยู่ในเมืองนึงนะในช่วงเทศกาลต่างๆค่ะอย่างเช่นสงกรานต์ลอยกระทงเราก็จะมีกิจกรรมเพื่อให้ทุกท่านได้มาร่วมอรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้เรากลับมาเจอกันเช้าวันเสาร์26 ตุลาคม 2562 ท่านผู้ฟังครับเมื่อสักครู่นี้เป็นสปอตโปรโมทนะฮะที่เรามีโอกาสไปแนะนำแล้วก็ถ่ายทำกันในสถานที่ทับขวัญรีสอร์ทตั้งอยู่แถวถนนบายพาสนะฮะนนทบุรีเป็นรีสอร์ทร้านอาหารแล้วก็มีการจัดเป็นพรีเวดดิ้งด้วยนะครับท่านใดที่สะดวกที่จะเดินทางไปนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปใน Google ได้นะครับพิมพ์คำว่าทับขวัญรีสอร์ทนะฮะก็จะขึ้นเส้นทางให้เลือกแล้วก็ปักหมุดเพื่อที่จะเดินทางไปนี่นะครับแต่ท่านใดที่อยากจะรอชมก่อนเรื่องของวิวรวมถึงบรรยากาศต่างๆนะครับไปติดตามชมได้ในรายการวันนี้นะครับ CEO Talk on TV บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงนะครับทางช่อง NBT2 HD นะฮะไปติดตามชมกันนะครับสถานที่ที่นี่สวยงามนะครับแล้วก็มีเรื่องของเอกลักษณ์เรื่องของอาหารไทยโบราณนะไปตามไปชมกันรสชาติดีทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่หากินยากมากจริงๆนะฮะเอาละครับวันนี้ท่านผู้ฟังครับในช่วงที่2เราจะมาเชื่อมสายคุยกับคุณสวัสดิ์วันนี้คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของการเมืองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะเรานั้นให้ความใส่ใจให้ความสนใจแต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสเดินทางไปประเทศสิงคโปร์นะฮะก็ไปปฏิบัติภารกิจนะฮะอย่างน้อยที่สุดก็ไปพบไปเห็นไปเจอบรรยากาศที่นั่นก็อยากที่จะเอามาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังให้กับคุณผู้ฟังสำหรับคุณผู้ฟังที่เคยเดินทางไปสิงคโปร์แล้วคงจะเห็นภาพของสนามบินชางฮีอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเนี่ยนะฮะล่าสุดก็ได้รับรางวัลจาก Skytrax นะฮะเป็นบริษัทวิจัยสำรวจระดับโลกด้านการท่องเที่ยวทางอากาศสนามบินชางฮีเนี่ยนะฮะถูกจัดอันดับให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกถือว่าเป็น World Airport Award ปี 2019 ก็คือปีนี้
นะฮะขึ้นแท่นสนามบิน7ดีที่สุดในโลก7 ปีซ้อนนะครับแล้วใครที่เคยไปสนามบินชางฮีคงจะได้พบปะเจอกับ Jewel Changi Airport นะฮะที่เขาบอกว่าเป็นอาคารหลังใหม่ภายในสนามบินเขาจัดเปิดตัวรูปแบบเป็นศูนย์การค้าไลฟ์สไตล์นะครับบนพื้นที่ขนาดใหญ่มากกว่า 135,000 ตารางเมตรข้างในก็เป็นการผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเทคโนโลยีนะฮะไฮไลท์จะไปอยู่ที่น้ำตกนะฮะความสูงประมาณ40 เมตรตกลงมาจากข้างบนก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากจริงๆมารีนาเบย์แซนก็เป็นอีกอาคารหนึ่งที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะฮะบริเวณอ่าวมารีนาเบย์ในนั้นก็จะมีทั้งโรงแรมห้างสรรพสินค้าจุดชมวิวพิพิธภัณฑ์คาสิโนแล้วก็โรงภาพยนตร์ตึกนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอาคารที่มีมูลค่าการก่อสร้างใช้งบประมาณสูงที่สุดในโลกใช้งบประมาณในการสร้างถึง 8,000 ล้านเหรียญสิงคโปร์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200,000 ล้านบาทนะฮะอันนี้รวมไปถึงส่วนที่เป็นแซนสกายพาร์คด้วยเช่นกันนะฮะที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็จุดชมวิวบนมารีนาเบย์แซนแล้วก็ยังถือว่าเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลกอีกด้วยเช่นกันสิงคโปร์ก็ทำอะไรเนี่ยไม่ธรรมดานะครับทั้งที่เป็นเกาะพื้นที่เล็กกว่าเกาะภูเก็ตประชากรมีประมาณสัก5,500,000 คนอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากก็คือสวนสาธารณะฟอร์ดแคนนิงพาร์คอันนี้เป็นสวนสาธารณะที่มีประวัติอันยาวนานนะครับเริ่มมาตั้งแต่ก่อตั้งสิงคโปร์เดิมทีเป็นที่ตั้งวังของกษัตริย์ชาวมาเลเซียและหลังจากที่อังกฤษเข้ามามีบทบาทในการปกครองที่สิงคโปร์ที่นี่นะฟอร์ดแคนนิงก็กลายเป็นที่ตั้งของศูนย์บัญชาการการปกครองของท่านเซอร์สแตมฟอร์ดลัดเฟิลนั่นเองนะครับมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคงจะต้องบอกกับคุณผู้ฟังนะครับก็คือรายละเอียดของสวนสาธารณะของสิงคโปร์นะฮะที่นี่เป็นที่เขาเรียกว่า Garden นะฮะ by the Bay เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดของสิงคโปร์นะฮะแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายจริงๆข้างในถูกติดแอร์นะฮะตั้งอยู่บนพื้นที่600 กว่าไร่นะแล้วก็เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่จริงๆที่เกิดจากการถมทะเลนะครับจริงๆสิงคโปร์พื้นที่ไม่เพียงพอถมทะเลออกไปในนั้นก็จะมีโดม2โดมนะฮะจะมีเซาท์การ์เด้นมีขนาดใหญ่นะฮะภายในนั้นถูกติดตั้งโดยเครื่องปรับอากาศปรับอุณหภูมิอยู่ประมาณ16 องศาเซลเซียสข้างในเสียค่าเข้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณสัก500 บาทต่อท่านนะครับนี่คือบางส่วนที่ผมมาเล่าให้ฟังแต่ดูจากเวลาแล้วเนี่ยไม่พอผมจะเอาเรื่องต่างๆที่ไปพบไปเจอที่สิงคโปร์เป็นประสบการณ์ในการเดินทางเนี่ยนะฮะมาเล่าสู่กันฟังให้กับคุณผู้ฟังในโอกาสต่อไปเดี๋ยวช่วงที่2ครับมีประเด็นน่าสนใจเรื่องการเมืองแต่ขอเชื่อมสายไปคุยกับคุณสวัสดิ์เมื่อวานคุณสวัสดิ์ท่านโทรมาท่านบอกว่าประเด็นอย่างเงี้ยน่าที่จะคุยไอ้ประเด็นที่บอกน่าจะคุยเนี่ยเกี่ยวกับการเมืองจะเป็นประเด็นอะไรเดี๋ยวช่วงที่2มาตามกันช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงเปิดโลกสนับสนุนโดยอร่อยน้ำแร่ 100% เบนซ์ทองหล่อ 02-714-8888 ผลิตภัณฑ์ผักแปรรูปตาพ่อครัว by NK Food Isuzu Mu-X รุ่นพิเศษ The Onyx น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงส่ง EMS กับไปรษณีย์ไทยสามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอนส่งของมั่นใจตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่าน call center ไปรษณีย์1545เข้ามาในช่วงที่2ของรายการนะครับตอนนี้คุณสวัสดิ์อยู่กับเรานะครับคุณสวัสดิ์ครับเช้านี้สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณสวัสดิ์ครับวันนี้ถ้าเราจะไม่พูดถึงเรื่องของการเมืองก็คงจะดูว่าเรานั้นอาจจะไม่ได้เกาะกระแสนะครับคุณสวัสดิ์ตอนนี้ภาพการเมืองที่เรามองเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนไทยเองหรือนักการเมืองไทยเองในอดีตเนี่ยนะครับที่หนีหรือลี้ภัยไปอยู่ยังต่างประเทศเนี่ยแล้วล่าสุดก็มีสื่อมวลชนอย่างคุณจอมเพชรประดับเองก็ดีเนี่ยนะฮะท่านออกมาโพสต์ทาง Facebook นะฮะบอกว่าโยนผ้าอำลาสังเวียนบอกต่อว่า5 ปีที่ผ่านมาหลังจากคสช.เข้ามายึดอำนาจปี57สู้ไม่ไหวยอมแพ้นะฮะยังมีอีกหลายคนนะฮะคุณจารุพงษ์เลืองสุวรรณเองก็ดีนะฮะหรือจะเป็น
อดีตสสนครสวรรค์นะฮะชื่อดังเองก็ดีคุณสุนัยจุลพงษ์สะทรคุณสวัสดิ์มองประเด็นอย่างนี้ยังไงครับอันนี้น่าจะเป็นบทเรียนนะครับที่เจ็บปวดสำหรับคนเหล่านั้นนะครับ ผมถึงบอกว่าโอเคการเมืองมันจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรและรู้ผิดรู้ถูกนะฮะเพราะงั้นวันนี้ผมดูแล้วเนี่ยนะฮะ หลายๆคนไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะครับแม้กระทั่งคุณทักษิณนะฮะที่หนีไปนะครับอย่าคิดว่ามีความสุขนะคุณกลายเป็นประชากรที่ไม่มีชนชั้นไม่มีชั้นไม่มีประชากรชั้นสองไปอยู่ประเทศอื่นเนี่ยนะฮะมันเป็นคนแปลกหน้าไม่รู้จะไปอยู่ทำไมนะฮะและการเมืองแบบนี้เนี่ยนะฮะเล่นแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้จักว่าควรหรือไม่ควรสิ่งที่น่าจะทำนะฮะเพราะงั้นวันนี้เนี่ยนะฮะผมดูแล้วเป็นเรื่องที่น่าสังเวชเพราะหลายๆคนเนี่ยนะฮะผมรู้จักดีแล้วก็รู้จักเริ่มต้นตั้งแต่เล่นการเมืองเป็นยังไงครับไล่ไปตั้งแต่คุณสุนัยจุลพงษ์สะทรไหมฮะท่านนี้สสฝีปากกล้าในสภานะครับอดีตแรกๆเนี่ยนะฮะก็ดูมีอนาคตนะฮะเพราะว่าเก่งนะฮะพูดอะไรเก่งเนี่ยนะฮะตั้งแต่อยู่สมัยนาชาติแล้วก็ผมก็บางครั้งผมก็ให้ข้อคิดไปหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของเงินอ๋อครับนะครับปัจจัยหลักเลยนะฮะเรื่องนี้ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะดูแล้วเนี่ยนะฮะต้องจะเป็นเรียกว่าขอทานนะฮะบริจาคชาวบ้านบริจาคข้าวของให้กินบางคนเนี่ยนะต้องย้ายที่อยู่เพราะว่าไม่ได้เป็นถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเข้ามาดูข่าวแล้วบอกว่าเพื่อนต้องชาวบ้านจะต้องเอาข้าวมาให้กินมันฟังดูแล้วมันน่าสังเวชครับอย่างน้อยก็เป็นประชากรคนไทยคนหนึ่งนะคุณสวัสดิ์ที่ใช้ชีวิตลี้ภัยในต่างประเทศใช่ครับเป็นประชากรคนไทยที่ไปอยู่ประเทศนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเป็นประชากรเนี่ยนะฮะไม่ใช่ชั้นสองไม่มีชั้นเลยไม่มีชั้นเลยนะครับใช่ครับถ้าเจ็บป่วยเนี่ยนะฮะเขาจะมีปัญหาเยอะมากไม่มีรัฐสวัสดิการดูแลด้วยนะครับที่นั่นไม่มีครับครับเขาอยู่ได้โดยอะไรครับคุณสวัสดิ์รายได้ก็ไม่เพียงพอนะฮะไม่มีครับไม่มีรายได้เนี่ยนะเมื่อก่อนนี่เนี่ยยังออกเห็นฟังข่าวเนี่ยนะฮะคุณจอมยังบอกว่าโอเคยังมีสมัยก่อนคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะก็ยังออกคลื่นได้ที่ลาวที่เขมรเนี่ยนะฮะยังมีคนกลุ่มหนึ่งฟังแล้วก็แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะไอ้สื่อพวกนี้เนี่ยนะมันใช้ไม่ได้แล้วครับถูกไหมครับแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่เพราะจะอันนี้ผมต้องขอแสดงความเศร้าใจและเห็นใจคนเหล่านั้นคุณสวัสดิ์คนพวกนี้ถ้าคิดจะเดินทางกลับมาเมืองไทยสามารถกลับมาได้ไหมครับก็กลับมาได้แต่ว่าโอเคก็ต้องใช้เนี่ยนะฮะกรรมไปตามกฎหมายไทยครับต้องมารับคดีก่อนถูกไหมครับใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าหนักหนาอะไรถูกไหมครับในอดีตมีนักการเมืองลักษณะนี้เนี่ยนะที่ถูกฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยนะแล้วก็เข้าไปแล้วก็ออกมาผมยังจำได้เนี่ยนะฮะเมื่อก่อนมีสสท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือนะครับท่านปิยนัทปิยนัทวัชราพรครับจำได้ครับท่านนี้ใช่ครับท่านปากจากจะตายไปครับถูกไหมเวลาขึ้นไปเนี่ยนะฮะเปิดอภิปรายนี่ปากจัดออกมาก็ถูกผู้ใหญ่คนหนึ่งอาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังสมัยโน้นนะฮะคิดว่าคงจะเป็นท่านสุชนชามพูนนท์นะฮะออกมาเดี๋ยวกูจะลอกฟันเปียนัดมาทำลูกเต๋านะครับพอเสร็จแล้วพอลงมาจริงๆเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังก็จะเข้าไปก็ไปเจอสส 4-5 ท่านนะฮะทั้งคุณจองชัยใครเนี่ยนะก็บอกว่าพี่มันจบแล้วตั้งแต่ปีนั้นเดินลงจากเวทีอภิปรายเนี่ยนะในสภาเดินลงมาก็จบแล้วทุกอย่างมันจบแล้วทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วนะครับใช่แล้วครับเขาทำหน้าที่ของเขานั้นจบแล้วลงจากเวทีใช่ไหมถ้าพี่เล่นการเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับเล่นสมัยเดียวพี่ก็ไม่มีเพื่อนแล้วครับป
ถูกไหมครับ แล้วก็โอเคเมื่อก่อนถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะฮะพอลงมาเนี่ยนะเขาก็ตบหลังบางทีเนี่ยนะฮะเขาก็ตบกระโหลกเลยบอกไอ้ห่ามึงเล่นกูหนักไปครับ